กิ๊บไม่เคยมาเล่าเรื่องอุปกรณ์ที่กิ๊บใช้ให้ฟังมาก่อนเลยเนาะแต่กิ๊บจะเปลี่ยนกล้องแล้วค่ะงงละสิกิ๊บก็งงก่อนอื่นขอเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าเป็นยังไงมายังไงกล้องตัวแรกที่กิ๊บซื้อเองเนี่ยก็คือตัว Sony A6000 ซื้อตั้งแต่ปี 2015 จำได้เลยว่าตอนไปซื้อคือลังเลระหว่างตัวเนี้ยกับอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเบาเหตุผลแค่นั้นเลยนะแล้วกิ๊บก็ใช้มันมาตลอดเกือบ5 ปีพกไปด้วยทุกที่เลยตั้งแต่หิมาลัยยันเส้น00ยันขั้วโลกเหนือแล้วก็เป็นกล้องหลักที่กิ๊บใช้ทำคอนเทนต์ในเพจด้วยอาจจะเพราะมันเป็นกล้องตัวแรกของกิ๊บมั้งกิ๊บก็เลยรู้สึกแบบผูกพันแต่ว่ากล้อง A6000 นะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายวิดีโอเมื่อต้นปีที่ผ่านมากิ๊บก็เลยซื้อตัว Sony A6006 มาใหม่ซึ่งเป็นตัวที่กิ๊บใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ถ่ายพูดสั้นๆก็คือกิ๊บใช้กล้อง Sony APS-C มาตลอด5 ปีที่ผ่านมาแล้วกิ๊บก็โอเคกับมันมาโดยตลอดนะจนกระทั่งแม่กิ๊บซื้อกล้อง Sony Full Frame มาเทละสิคือช่วงก่อนโควิดเนี่ยแม่กิ๊บเป็นคนเที่ยวบ่อยมากกิ๊บก็จะมีโอกาสได้ใช้กล้องของเขาบ้างเวลาที่กิ๊บไปเที่ยวกับเขามันแบบเพราะว่ากล้อง full frame ชื่อมันก็บอกเนาะเซนเซอร์มันใหญ่กว่า APS-C นั่นหมายความว่าภาพก็คุณภาพดีกว่าชัดกว่าคมกว่าครอปแล้วก็ยังชัดอยู่ซูมก็ยังชัดอยู่จำแม่นเลยตอนนั้นไปมองโกเลียแล้วถ่ายดาวกับแม่ด้วยกล้องของแม่นี่แหละโอ้โหมันจะง่ายซะเหลือเกินเทียบกับดาวที่กิ๊บใช้ A6000 ถ่ายแล้วแบบ กิ๊บติดอยู่อย่างเดียวนอกเหนือจากเรื่องราคาซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยหลักกล้อง full frame มันหนักคือกล้องมันจะค่อนข้างเถิดทะและกิ๊บเป็นคนชอบอะไรที่เบาๆง่ายๆหยิบง่ายพกง่ายเป็นการเกริ่นที่นานมากรอกันอยู่แล้วสิและกล้องตัวนี้มันก็มาค่ะ Sony Alpha 7C อย่างที่บอกนะกิ๊บใช้ Sony มา5 ปีแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของงานเปิดตัวกล้องตัวนี้แล้วกล้องตัวนี้มันหล่อมากดูดิคือมันเล็กมากมันเล็กเท่าๆกับพวกตระกูล A660 A6000 เลยดูดิช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากิ๊บก็เลยได้ลองเอาไอ้เจ้าเนี้ยออกไปถ่ายรูปเล่นมาออกไปถ่ายแบบแอบเพราะว่ากล้องมันยังไม่เปิดตัวตอนนั้นอันนี้คือภาพบางส่วนที่กิ๊บเอาไปถ่ายมาอย่างแรกที่กิ๊บชอบมากคือออโต้โฟกัสโซนี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเทคโนโลยีออโต้โฟกัสเขาล้ำหน้ามากแต่อันนี้มันคือล้ำเกินอะล้ำเหนือไปอีกอะอันนี้กิ๊บเปิดโหมด Animal Eye Auto Focus ลองถ่ายน้องหมาที่บ้านมาแล้วกิ๊บก็ไม่ได้กดโฟกัสอะไรเลยกิ๊บกดถ่ายอย่างเดียวมันก็ดีเทคตาน้องหมาแล้วก็โฟกัสให้กิ๊บทุกภาพกริบอย่างที่สองที่กิ๊บชอบก็คือรายละเอียดของภาพคือบางทีกิ๊บถ่ายภาพมาเงี้ยแล้วกิ๊บเจอคอมโพสิชันที่ดีกว่าตอนแต่งกิ๊บก็สามารถครอปได้เลยโดยที่ภาพมันก็ยังมีรายละเอียดที่ดีอยู่ดีเพียงพอสำหรับการเอาไปลงโซเชียลมีเดียแน่นอนเช่นเราถ่ายภาพแลนด์สเคปเราจะใช้สัดส่วน16:9ถ้าเอาภาพไปลง IG อาจจะใช้4:5หรือถ้านำไปใช้เป็นภาพปกอัลบั้ม Facebook ก็อาจจะเป็น2:3หรือบางทีการครอปภาพแต่ละแบบมันก็เล่าเรื่องไม่เหมือนกันถ้าสนใจสามารถไปดูคลิปนี้เพิ่มเติมได้นะคะอย่างที่3มันแต่งง่ายกิ๊บสามารถแต่งจากภาพมืดๆน่ากลัวให้กลายเป็นภาพแบบสว่างโล่เลยโดยที่ยังไม่เสียรายละเอียดเพราะงั้นถ้าเกิดว่าถ่ายที่แสงน้อยๆเนี่ยกิ๊บแนะนำว่าถ่ายเป็นไฟล์ RAW มันจะเอามาแต่งง่ายกว่าสุดท้ายคือเรื่อง depth of field กิ๊บไม่แน่ใจเพราะอะไรนะแต่ว่าเวลาใช้เลนส์ฟิกหรือว่าเลนส์พรามเนี่ยเอฟเฟกต์ความหน้าชัดหลังเบลอมันจะชัดกว่าในกล้อง full frame ซึ่งถ่ายพอร์เทรตสวยมากและกิ๊บก็ชอบไปถ่ายภาพท่องเที่ยวเลยเพราะว่าความเบลอๆละลายของมันดูฟุ้งๆฝันๆดีคนที่ใช้ full frame อยู่แล้วเนี่ยน่าจะชินอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ใช้กล้อง APS-C เนี่ยยังไงมันคือการสเต็ปอัพแน่นอนอะเอาตรงๆเลยนะกิ๊บเป็นคนไม่ค่อยแม่นเรื่องเซตติ้งกล้องเรื่องสเปคเรื่องอะไรพวกนั้นเท่าไหร่พวกเรื่องเทคนิคอลทั้งหลายเรียกว่าไงดีเรียกว่ารู้ในหลักการแต่ว่าเวลาใช้จริงชอบลืมก็คือมั่วๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละก็แก๊กไปเรื่อยๆกิ๊บก็เลยแอบเกรงอยู่ที่ต้องมารีวิวกล้องให้ทุกคนฟังเพราะว่ากิ๊บรู้ว่าจะต้องมีพี่ๆเพื่อนๆเซียนกล้องเข้ามาดูแน่นอนแต่คิดอีกทีนะคือถ้าคนแบบกิ๊บใช้กล้องแล้วรู้สึกว่ามันใช้ง่ายมันก็น่าจะง่ายจริงๆนะก็ลองดูแล้วกันวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าถามว่าเกรงแค่ไหนก็คือจะบอกว่า
ที่อัดอยู่เนี่ยอัดรอบที่6ที่7แล้ว อุ้ยนั่นแหละค่ะจบแล้วบ๊ายบาย